ในช่วงศตวรรษที่ 8-11 มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นที่กล่าวขานถึงความป่าเถื่อนน่ากลัวและอันตรายพวกเขารุกรานปล้นฆ่าเหล่าผู้คนในหมู่บ้านต่างๆรอบยุโรปในช่วงเวลานั้นคนกลุ่มที่ว่าคือชาวไวกิ้งเหล่าโจรสลัดจากสแกนดิเนเวียหรือก็คือชาวเดนส์ในยุคนั้นคนกลุ่มนี้เป็นผู้ดำเนินเนื้อเรื่องหลักในมังงะและแอนิเมะวินแลนด์ซาก้าชาวไวกิ้งมีวัฒนธรรมที่อันตรายและเบียดเบียนชาวบ้านเป็นอย่างมากพวกเขาเทิดทูนการต่อสู้และสงครามมากกว่าชีวิตตัวเองแต่ท่ามกลางความโหดร้ายและการนองเลือดนั้นก็ยังมีคนอยู่คนหนึ่งที่เป็นเสมือนผ้าขาวท่ามกลางผ้าเปื้อนเขม่าวควันและเลือดทั้งหลายคนนั้นคือเลฟ เอริกสันนักสำรวจมือฉมังที่เป็นเพื่อนสนิทของทอร์ส ทรูแห่งยอมอดีตนักรบผู้โด่งดังแห่งยอมส์ไวกิ้งกลุ่มกองกำลังไวกิ้งที่เป็นที่ยำเกรงที่สุดแห่งยุคเลฟคือผู้ชายคนเดียวที่ไม่ไล่ตามวิถีชีวิตแห่งความรุนแรงแม้ว่าจะเป็นชาวเดนส์เหมือนคนอื่นๆก็ตามเขาดำรงชีวิตด้วยการค้าขายแตกต่างจากเหล่านักรบอื่นๆเขายังเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์หัวหน้าที่ใจดีและเพื่อนที่ไว้ใจได้ถ้าคนทุกคนในวินแลนด์ซาก้านั้นเป็นตัวละครเทาๆเลฟก็คงเป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนที่นับได้ว่าเป็นตัวละครสีขาวประจำเรื่องแต่พวกคุณรู้ไหมเลฟ เอริกสันนี้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ของเราและดังเช่นตัวละครในโลกฟิกชันเลฟ เอริกสันตัวจริงก็ได้ค้นพบดินแดนแห่งไวน์หรือก็คือวินแลนด์ในขณะที่เดินเรือกลับประเทศเขาเช่นเดียวกันก่อนจะพูดถึงเรื่องของลุงเลฟนะครับผมขอพูดถึงศาสนานอร์สเก่าก่อนเพราะว่าชาวไวกิ้งในยุคนั้นเนี่ยจะนับถือศาสนานี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับศาสนานอร์สเก่าเนี่ยก็จะมีความเชื่อเหมือนกับศาสนาทั่วไปนั่นก็คือความเชื่อเรื่องสวรรค์กับความเชื่อเรื่องนรกโดยสวรรค์เนี่ยจะเรียกว่าวันฮัลล่าส่วนนรกก็คือเฮลไฮม์นะครับการที่เหล่าไวกิ้งทั้งหลายหรือแม้แต่พวกคุณเองจะสามารถไปสู่วันฮัลล่าได้เนี่ยคุณจะต้องมีคอนดิชันหลักๆอยู่2คอนดิชันนะครับนั่นก็คือ1คุณต้องตายจากในสนามรบหรือว่าการดวลหรือการต่อสู้2คุณจะต้องมีความภูมิใจที่จะต้องตายหรือว่าการเตรียมใจตายไว้แล้วตลอดเวลาเนี่ยฮะคุณต้องมี2อย่างนี้ถ้าคุณไม่ตรงกับ2คอนดิชันนี้แล้วก็คุณก็ลงนรกทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่โดนอิเซไคนะครับหรือว่าตายด้วยอุบัติเหตุพวกคุณจะไปลงนรกแน่นอนครับเพราะว่าพวกคุณไม่ได้ต่อสู้แล้วก็พวกคุณน่าจะเตรียมใจไม่ทันนะครับอันนี้คือหลักๆเลยถ้าคุณตายแล้วมันยังไงต่อล่ะก็เหล่านางฟ้าหรือก็คือวันคิลลี่เนี่ยก็จะมารับพวกคุณจากในสนามรบเลยดึงวิญญาณคุณขึ้นไปขึ้นสะพานสายรุ้งเดินทางไปสู่วันฮัลล่าเพื่อรับใช้เทพเจ้าด้านบนต่อนะครับในช่วงนั้นคุณก็คงน่าจะเตรียมพร้อมเพื่อต่อสู้กับสงครามครั้งใหญ่หรือแร็กนาร็อกคุณก็จะกินเนื้อกินอาหารดื่มไวน์จำนวนมหาศาลในตรงนั้นไปครับแต่โดยรวมๆแล้วศาสนานอร์สเก่าเนี่ยเป็นศาสนาที่ส่งเสริมความรุนแรงนะครับด้วยเหตุนี้ชาวไวกิ้งเองจึงมีวัฒนธรรมที่นับถือความรุนแรงแล้วก็เขาพร้อมใจที่จะปล้นฆ่าต่อสู้เพราะว่าแน่นอนครับศาสนาบ่มเพาะให้พวกเขาเป็นคนอย่างนี้นะครับเลฟ เอริกสันเป็นนักสำรวจที่ถูกกล่าวถึงในตำราอยู่2ตำรานะครับนั่นก็คือ The Saga of Greenlanders และ The Saga of Eric the Red ซึ่งตำราที่ว่านี้ก็ถูกควบรวมเป็น Vinland Saga ครับเลฟ เอริกสันเป็นลูกชายคนที่2ของเอริกเดอะเรดชาวยุโรปที่ค้นพบกรีนแลนด์คนแรกบนโลกตัวเลฟนั้นอยู่ในครอบครัวของอาชญากรปู่ของเขาทอร์วาล อัสพอสันโดยในประเทศออกจากนอร์เวย์เนื่องจากเขาทำการฆาตกรรมคน1คนทอร์วาลและลูกๆจึงอพยพหนีไปไอซ์แลนด์และที่ไอซ์แลนด์นี้เองเอริกได้ฆ่าเอยอฟเดอะฟาวทำให้ตัวเอริกและครอบครัวต้องหลบหนีอีกครั้งซึ่งครั้งนี้พวกเขาได้ค้นพบกรีนแลนด์และหนีไปอยู่ที่นั่นและที่กรีนแลนด์นี่แหละที่เลฟเติบโตขึ้นในปีค.ศ. 999เลฟอายุได้29ปีเขาและคณะได้เดินทางไปนอร์เวย์ดินแดนบ้านเกิดของตระกูลเขาณที่แห่งนี้เลฟได้เข้ารับราชการผู้ติดตามหลวงของกษัตริย์แห่งนอร์เวย์พระเจ้าโอลาฟที่2เขาได้เปลี่ยนจากนับถือศาสนานอร์สเก่าที่จะนับถือเทพโอดินทอร์และบาวเดอร์แต่เป็นศาสนาคริสต์และเมื่อเลฟกลับมาที่กรีนแลนด์เขาก็ได้เอาศาสนาคริสต์มาเผยแพร่ต่อหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นเลฟ เอริกสันได้เริ่มออกเดินทางไปเมื่อไหร่ล่ะก่อนพูดถึงเรื่องนั้นผมขอพูดถึงนักสำรวจชาวนอร์เวย์คนหนึ่งนะครับคนนั้นมีชื่อว่าเบียร์นี่เฮอร์จอฟสันครับในตอนนั้นเขาได้มาแวะที่ไอซ์แลนด์พบพ่อที่ไม่ได้เจอมานานแต่เวลาช่างประจวบเหมาะเหลือเกินเพราะมันเป็นช่วงที่เอริกกำลังอพยพออกจากไอซ์แลนด์ไปที่กรีนแลนด์พอดีพ่อของเบียร์นี่เองก็เป็นอีกคนที่อยู่ในคณะเดินทางนี้เช่นกันเบียร์นี่จึงเดินทางตามเรือของเอริกไปที่กรีนแลนด์แต่ด้วยความที่รีบเร่งและเตรียมตัวไม่ดีพอเรือของเบียร์นี่จึงโดนพายุพัดพาให้หลงไปนอกกระแสและที่นั่นเบียร์นี่และคณะก็ได้ไปพบกับเกาะแห่งหนึ่งไม่สิทวีปหนึ่งทวีปที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ทุ่งข้าวสาลีและองุ่นไวน์แม้ว่าลูกเรือของเบียร์นี่จะขอร้องให้แวะไปที่ดินแดนนี้แต่การตามหาพ่อและกรีนแลนด์มันสำคัญกว่าการแวะเที่ยวข้างทางเ
เบียนี่จึงปฏิเสธคำขอร้องอ้อนวอนของลูกเรือและหาทางเดินเรือกลับเข้าทางหลักซึ่งโชคดีที่เขาพบเจอทางที่ว่าเมื่อถึงกรีนแลนด์เขาได้ตัดสินใจปักหลักอาศัยอยู่ที่นี่ร่วมกันกับพ่อของเขาจนกระทั่งวันที่พ่อของเขาเสียชีวิตการที่เส้นทางชีวิตของนักสำรวจทั้งสองได้มาบรรจบกันอาจเป็นชะตากรรมพอเลฟได้นำเรื่องเล่าการผจญภัยของเบียนี่เป็นเป้าหมายของเขาตลอดมาในตอนเดินทางกลับจากนอร์เวย์เลฟได้ลองเดินทางออกนอกเส้นทางที่นั่นเขาได้พบเจอกับสถานที่ที่เบียนี่เคยเล่าไว้ดินแดนที่ไม่มีใครค้นพบอุดมสมบูรณ์และอบอุ่นเป็นที่ห่างไกลจากพ่อค้าทาสและเปลวไฟแห่งสงครามเขาได้ตั้งชื่อที่แห่งนี้ว่าวินแลนด์เลฟใช้เวลาอยู่ในวินแลนด์ตลอดฤดูหนาวเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงเขาก็ได้เดินทางกลับกรีนแลนด์พร้อมทั้งทรัพยากรมากมายที่ได้มาจากสถานที่นี้ทั้งข้าวฟืนไม้และองุ่นพร้อมทั้งเรื่องราวการเดินทางสู่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เสมือนฝันหลังจากนั้นเลฟและคณะก็ไม่ได้เดินทางมาที่วินแลนด์อีกเลยเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านหลังจากที่พ่อของเขาเสียและปักหลักอยู่ที่กรีนแลนด์จนกระทั่งหมดสิ้นอายุไขนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเลฟเอริกสันชาวยุโรปคนแรกที่ค้นพบทวีปอเมริกาการมีตัวตนของเขาได้รับการยืนยันในปีคศ1925โดยท่านประธานาธิบดีสหรัฐคาลวิน คูลิชและแต่งตั้งวันที่9ตุลาคมเป็นวันเลฟเอริกสันในปีคศ1929ขอบคุณทุกคนที่มาดูวิดีโอนี้นะครับสาเหตุที่ผมอยากทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับก็เพราะว่าตอนผมดูวินแลนด์ซาก้าอยู่เนี่ยผมรู้สึกคุ้นชื่อของลุงเลฟมากเลยว่าแบบว่าเลฟเฟริกสันนี่ใครนะคุ้นจังจนทั้งผ่านไป2ตอนนะครับผมก็เลยจำได้ว่าเลฟเฟริกสันคนเนี้ยเขาคือคนที่ค้นพบอเมริกาก่อนโคลัมบัสนี่นะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจทำเรื่องนี้เป็นวิดีโอขึ้นมาแล้วก็ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับทอฟินคาเซฟนี่ทอคิลเดอะทอลกษัตริย์คนุษ3คนนี้เนี่ยที่กล่าวถึงในเนื้อเรื่องนะฮะก็เป็นคนที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเป้าหมายของทอฟินที่ต้องการจะเดินทางไปวินแลนด์เนี่ยก็ตรงตามนั้นเลยครับพอเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็เลยชอบเรื่องวินแลนด์มากกว่าเดิมอีกครับคือตอนแรกผมก็ชอบเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดดีแล้วก็ประวัติศาสตร์ข้อมูลต่างๆค่อนข้างที่จะแน่นครับผมอยากจะขอฝากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามเรื่องนี้เลยนะครับไม่ว่าจะอย่างในมังงะหรือว่าดูผ่านอนิเมะครับอันนี้ผมแนะนำมากเลยครับรับรองว่าไม่เสียเวลาทุกคนแน่นอนก่อนจะจากไปนะครับผมขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับก็กดไลค์อยากติดตามก็กด Subscribe ได้นะครับถ้าเขียนเมนต์ก็พวกเราอ่านทุกเมนต์แน่นอนครับถ้าเป็นความคิดเห็นอะไรต่างๆติชมได้เลยครับทางเราพร้อมที่จะหยิบเรื่องนั้นมาแก้ไขนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับก็เป็นตำราว่าเอาใหม่เขามีอยู่จริงครับแอบถ่ายเหรอ